ธันวาคมคริสตศักราช1952กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเมืองที่ผู้คนรู้จักกันดีในชื่อเมืองแห่งหมอกกำลังจะเผชิญกับหมอกที่ไม่เหมือนครั้งไหนไม่ใช่เพียงละอองน้ำที่ลอยเหนือแม่น้ำเทมส์ไม่ใช่เพียงม่านขาวที่บดบังวิวด่านฟ้าแต่เป็นกำแพงแห่งความตายที่คืบคลานเข้ามากลืนกินทุกถนนทุกบ้านและทุกลมหายใจสาเหตุเริ่มจากสิ่งใกล้ตัวที่สุดถ่านหินราคาถูกฤดูหนาวปีนั้นหนาวเย็นอย่างหนักผู้คนจึงก่อไฟในเตาผิงมากกว่าปกติโรงงานอุตสาหกรรมต่างพ่นควันดำออกมาจากปล่องสูงรถบัสและรถไฟยังใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงและทุกควันพิษที่ลอยขึ้นไปถูกกดทับด้วยอากาศที่นิ่งจนไม่ลอยหายไปไหนมันค่อยๆรวมตัวกับหมอกธรรมชาติและกลายเป็นม่านพิษหนาทึบที่คลุมทั่วกรุงลอนดอนในเช้าวันที่5ธันวาคมท้องฟ้าควรจะสว่างแต่กลับถูกกลืนหายไปด้วยม่านหมอกสีเหลืองปนแดงหมอกนี้หนาแน่นกว่าที่เคยผู้คนยังไม่รับรู้ถึงอันตรายลอนดอนคุ้นชินกับหมอกมานานแล้วแต่เมื่อหมอกหนาขึ้นจนแม้แต่ไฟหน้ารถก็ไม่อาจเจาะทะลุได้หลายคนเริ่มรู้สึกผิดปกติมีบันทึกว่าช่วงบ่ายในวันนั้นผู้คนเริ่มหยุดรถยนต์กลางทางเพราะมองไม่เห็นถนนแม้เพียงไม่กี่เมตร6ธันวาคมหมอกหนาทึบยิ่งขึ้นกลายเป็นกำแพงทึบที่ปกคลุมทั้งเมืองรถเมล์หลายสายหยุดวิ่งรถไฟล่าช้าการคมนาคมเริ่มหยุดชะงักโรงละครบางแห่งต้องหยุดการแสดงเพราะหมอกเล็ดลอดเข้ามาจนผู้ชมไอและหายใจติดขัดโรงพยาบาลเริ่มมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุและเด็กเล็กที่มีโรคหอบหืดหรือหัวใจวันที่7ธันวาคมนี่คือวันที่หมอกหนาที่สุดในช่วงเหตุการณ์พยานเล่าว่ามันหนาจนมองไม่เห็นแม้กระทั่งปลายเท้าของตนเองบางคนเดินต้องจับกำแพงไปเรื่อยๆเพื่อการหลงทางรถยนต์จำนวนมากถูกจอดทิ้งไว้ตามถนนเพราะขับต่อไปไม่ได้เสียงฝีเท้าในหมอกดังแผ่วเบาบางครั้งหายไปเหมือนสูญหายไปกับอากาศโรงพยาบาลล้นจนแทบไม่สามารถรับผู้ป่วยได้อีกต่อไปแพทย์บันทึกว่าผู้ป่วยจำนวนมากหายใจดังคลืดคลาดราวกับปอดเต็มไปด้วยกรดกรรมถันห้องเก็บศพแน่นขนาดหนังสือพิมพ์รายงานจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นผิดปกติหลายร้อยคนเพียงใน1 วันวันที่8ธันวาคมหมอกยังไม่จางแม้ผู้คนภาวนาให้มันสลายไประบบขนส่งแทบหยุดชะงักทั้งหมดรถบัสรถไฟและแม้แต่รถพยาบาลก็วิ่งไม่ได้ผู้ป่วยจำนวนมากจึงติดอยู่ในบ้านไม่สามารถไปถึงโรงพยาบาลได้หลายครอบครัวเล่าว่าตื่นเช้ามาก็พบว่าสมาชิกในบ้านสิ้นใจไปแล้วในยามค่ำคืนวันที่9ธันวาคมในที่สุดลมก็พัดเข้ามาหมอกค่อยๆสลายตัวเมืองทั้งเมืองได้เห็นท้องฟ้าอีกครั้งแต่สิ่งที่เหลืออยู่คือร่องรอยของความตายผู้เสียชีวิตกว่า10,000 รายในเวลาเพียงไม่กี่วันและเมื่อเวลาผ่านไปตัวเลขนี้ถูกทบทวนใหม่จนพุ่งขึ้นมากกว่า 12,000 รายหมอกครั้งนั้นกลายเป็นทั้งความจริงและตำนานสำหรับนักวิทยาศาสตร์มันคือมลพิษจากถ่านหินที่ถูกกดทับด้วยอากาศที่นิ่งแต่สำหรับผู้คนมากมายมันคือร่างกายรวมหมู่ของเมืองบางคนเชื่อว่าหมอกนั้นเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องของวิญญาณที่เคยตายในโรคระบาดหรือสงครามเงาร่างที่ลับหายในหมอกเสียงฝีเท้าที่ไม่ปรากฏตัวตนถูกเล่าขานต่อว่ามีคนเคยพบเจอจริงๆโศกนาฏกรรมครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทิ้งบาดแผลไว้ในความทรงจำหากยังผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในด้านสิ่งแวดล้อมของอังกฤษในปี 1956 รัฐสภาออกกฎหมาย Clean Air Act กำหนดเขตควบคุมควันหรือ Smoke Control Area ห้ามเผาถ่านหินที่ก่อควันในพื้นที่เมืองใหญ่บังคับให้โรงงานใช้เทคโนโลยีควบคุมควันและสนับสนุนให้ประชาชนเปลี่ยนไปใช้เชื้อเพลิงที่สะอาดกว่าอย่างก๊าซหรือไฟฟ้ารัฐบาลยังช่วยค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนเตาผิงและระบบทำความร้อนต่อมาในปี 1968 กฎหมายฉบับใหม่ถูกออกเพิ่มเติมบังคับให้ปล่องไฟของอุตสาหกรรมต้องสร้างสูงขึ้นเพื่อให้มลพิษกระจายตัวเองออกไปแทนที่จะกดทับเมืองและในปี 1993 Clean Air Act ถูกปรับปรุงรวมให้ทันสมัยรับมือกับมลพิษรูปแบบใหม่ๆผลลัพธ์ชัดเจนอากาศในลอนดอนสะอาดขึ้นหมอกพิษรุนแรงแบบในปี 1952 ไม่เคยเกิดขึ้นอีกกฎหมายนี้ไม่เพียงช่วยชีวิตผู้คนนับล้านแต่ยังกลายเป็นต้นแบบให้ประเทศทั่วโลกออกกฎหมายสิ่งแวดล้อมตามมา
แต่แม้กฎหมายจะช่วยเปลี่ยนอนาคตภาพหมอกแดงก็ยังไม่เลือนหายจากความทรงจำบางคนยังเล่าว่าในคืนที่หมอกลงจัดหากเดินเพียงลำพังคุณอาจจะได้ยินเสียงฝีเท้าที่ไม่ใช่ของตัวเองหรือเสียงกระซิบเบาๆในความมืดหมอกแดงแห่งลอนดอนจึงเป็นทั้งโศกนาฏกรรมจริงและตำนานที่ยังคงหายใจอยู่ในวัฒนธรรมของเมือง